สวัสดีครับสวัสดีแฟนๆช่องตะหมานสเต็ปแตกทุกคนนะครับวิเคราะห์บอลผ่าน YouTube ของแท้ต้องช่องตะหมานสเต็ปแตกเท่านั้นนะครับย้ำอีกรอบนะครับของแท้ต้องช่องตะหมานสเต็ปแตกเท่านั้นนะครับทีเด็ดฟุตบอล7คู่ครับที่ตะหมานนำมาเสิร์ฟทุกๆวันนะครับเป็นข้อมูลอัปเดตสดๆใหม่ๆแน่นอนครับมีโอกาสเปอร์เซ็นต์เข้าสูงแน่นอนครับถ้าไม่เชื่อก็ต้องลองมาพิสูจน์ได้ด้วยตัวเองเลยนะครับเดี๋ยวจะหาว่าตะหมานขี้โม้นะครับผลงานค่ำคืนที่ผ่านมานะครับเรียกกันว่าเบิกบานทั้งกลุ่มนะครับฟุตบอลสดฟุตบอล VIP ครับพากันทำเงินบวกกันรัวๆครับตัว V ครับยิงขาดตั้งแต่ครึ่งแรกครับส่วนฟุตบอลสดครับพลาดไปแค่ไม้เดียวเท่านั้นครับเรียกได้ว่าแตก5 ไม้ติดนะครับหากพี่ๆท่านใดครับต้องการมาพิสูจน์ความจริงครับว่าตะหมานพูดจริงหรือเปล่าครับให้มาบวกได้กันในกลุ่มนะครับดูที่ใต้วิดีโอได้เลยครับตะหมานทิ้งลิงก์แล้วก็ทิ้งไลน์แอดไว้ให้เรียบร้อยเลยครับแอดเข้ามาครับแล้วก็ทักเข้ามาครับมาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกับเรานะครับตะหมานรออยู่ครับมาอิ่มหนำสำราญไปด้วยกันครับในส่วนเรื่องของวันนี้ครับวันพุธที่14พฤษภาคมครับ2568ครับเรียกได้ว่าเข้าสู่โค้งสุดท้ายครับของลีกต่างๆนะครับใกล้จบกันไปทุกทีแล้วนะครับวันนี้ก็จะมีลีกใหญ่2ลีกครับที่ตะหมานนำหยิกยกมาให้นะครับเป็นลาลิก้าสเปนครับกับลีกของเนเธอร์แลนด์นะครับแล้วก็ปิดท้ายปิดจบด้วยรอบชิงชนะเลิศของโคปาอิตาลีนะครับเป็นเกมระหว่างเอซิมิลานเปิดบ้านรับการเยือนโบโลญญาครับในเกมนัดแรกนะครับรับประกันครับตะหมานจัดหนักจัดเต็มให้เหมือนเดิมนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปฟังทัศนะนะครับแล้วก็ข้อมูลเชิงลึกต่างๆนะครับวันนี้ตะหมานมีกลุ่มดีๆมาแนะนำเหมือนเคยนะครับเป็นกลุ่มฟุตบอลของตะหมานเองครับในกลุ่มก็จะมีการแจกชุดฟุตบอลโครงการครับฟุตบอลเดี่ยวฟุตบอลสดครับรับประกันมีเสิร์ฟทั้งวันแน่นอนครับและยิ่งไปกว่านั้นนะครับในกลุ่มของตะหมานครับมีตัว VIP แจกด้วยนะครับตัว VIP ครับมีโอกาสเปอร์เซ็นต์เข้าสูงแน่นอนครับแถมมีการประกันบอลตายให้ด้วยนะครับถ้าไม่สามารถทำเงินได้ครับรุ่งเช้ามาสามารถเคลมเงินคืนได้เลยครับในกลุ่มของเราครับยังมีกิจกรรมดีๆครับมีเสื้อฟุตบอลสวยๆนะครับเกรดพรีเมียมนะครับคอยแจกให้สมาชิกภายในกลุ่มนะครับให้เอาไว้ไปใส่เชียร์ทีมตัวเองรักได้เลยนะครับบอกไว้ก่อนนะครับหน้าช่องนั้นเป็นแค่น้ำจิ้มเท่านั้นนะครับของแท้เนื้อแท้ครับอยู่ที่ในกลุ่มฟุตบอลของเรานะครับฟุตบอลสดแล้วก็ฟุตบอล VIP นะครับที่ตะหมานนำเสิร์ฟทุกๆวันนะครับรับประกันครับคุณภาพครับแก้วแน่นอนครับหากพี่ๆท่านใดนะครับสนใจเข้าร่วมกลุ่มของตะหมานนะครับให้ดูที่ใต้วิดีโอได้เลยนะครับตะหมานทิ้งลิงก์แล้วก็ทิ้งไลน์แอดไว้ให้เรียบร้อยเลยครับแอดเข้ามาครับแล้วก็ทักเข้ามานะครับมาเป็นครอบครัวเดียวกับเราครับมาร่วมอิ่มหนำสำราญไปด้วยกันครับลืมบอกไปนะครับในการเข้าร่วมกลุ่มของตะหมานนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับย้ำอีกทีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับแล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์นะครับบอกต่อเพื่อนๆให้ด้วยนะครับให้ติดตามช่องของตะหมานสเต็ปแตกเอาไว้นะครับจะได้ไม่พลาด7 ทีเด็ดครับที่ตะหมานนำมาเสิร์ฟทุกๆวันนะครับเพื่อเอาไว้ไปใช้ในการลงทุนต่อไปนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มที่เกมคู่แรกเลยกันนะครับเกมคู่แรกครับไปที่ลาลิก้าสเปนครับเป็นเกมระหว่างทีมอันดับ2ของตารางณขณะนี้ครับอย่างเรอัลมาดริดครับเปิดบ้านรับการเยือนมายอร์ก้าเกมคู่นี้เริ่มเตะในเวลา 2:30 ครับมาดูตารางคะแนนก่อนครับเจ้าบ้านครับอย่างเรอัลมาดริดตอนนี้อยู่อันดับที่2ครับแข่งไป35นัดมีอยู่45แต้มชนะ23ครับเสมอ6แพ้6ครับเรียกได้ว่าผลงานครับกำลังลุ้นแชมป์อยู่นะครับตอนนี้ครับส่วนทางด้านทีมเยือนครับมายอร์ก้าครับตอนนี้อยู่กลางตารางอันดับที่9นะครับแข่งไป35นัดมีอยู่47แต้มชนะ13เสมอ8แพ้14ครับเรียกได้ว่าถ้าดูจากตารางคะแนนแล้วก็เป็นเรอัลมาดริดนะครับที่ดูดีกว่านะครับทางด้านเฮดทูเฮดที่เคยเจอกัน5เกมหลังสุดครับเป็นเรอัลมาดริดชนะ3ครับมายอร์ก้าชนะ1แล้วก็เสมอไป1เกมส่วนเกมล่าสุดที่เคยเจอกันในเล็กแรกก็เป็นเรอัลมาดริดครับเปิดบ้านถล่มมายอร์ก้าไปได้ 3-0ครับเกมนั้นทำให้มาดริดครับเก็บ3แต้มเต็มไปได้ก่อนครับทางด้านฟอร์มการเล่น5นัดหลังสุดของทั้ง2ทีมครับเริ่มที่เจ้าบ้าน5เกมหลังสุดเนี่ยชนะ3ครับแพ้2ครับส่วนเกมล่าสุดครับก็บุกไปเยือนบาร์เซโลนาครับที่บ้านครับในเกมลีกครับแพ้ไป4-3ครับทำให้การลุ้นแชมป์นั้นยากขึ้นมานะครับสำหรับเรอัลมาดริดนะครับสำหรับทีมเยือนอย่างบายอร์ก้าครับ5เกมหลังสุดพวกเขาชนะ2ครับแพ้2เสมอ1ครับฟอร์มก็ไม่ถือว่าไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับเกมล่าสุดครับก็ฟอร์มดีครับเปิดบ้านเอาชนะเรียววาโดลิดไปได้2-1ครับทำให้เก็บ3แต้มเต็มและมีความมั่นใจได้นะครับทางด้านตัวผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามครับของเจ้าบ้านอย่างเรอัลมาดริดครับมาในระบบ 4-4-2 ลูกทีมของอัลเชลอตตินะครับผู้สาประตูใช้เป็นกูตัวครับแบ็คขวาจะเป็นลูคัสวัตเกตแบ็คซ้ายจะเป็นฟรานกาเซียเซนเตอร์แบ็กใช้เป็นชูอาเมนี่ยืนคู่กับลาอูอาเซนซิโอครับแดนกลาง2คนใช้เป็นวาเวเดยืนคู่กับเซบายอสปีกขวาจะเป็นกูแลครับปีกซ้ายจะเป็นจูดเบลลิงแฮมส่วนหน้าเป้า2คนใช้เป็นเอ็มบัปเป้ครับยืนคู่กับวินิซิอุสจูเนียร์ครับลงล่าตะข่ายพร้อมกันนะครับทางด้านผู้มาเยือนครับมายอร์ก้ามาในระบบ 4-2-3-1 ผู้สาประตูจะเป็นกิฟต์ครับแบ็คขวาจะเป็นมาเฟโอครับแบ็คซ้ายจะเป็นโมจิก้าเซนเตอร์แบ็กจะเป็นลาลิโลครับยืนคู่กับวีเจนครับแดนกลาง2คนใช้คอสตาครับยืนคู่กับมาเคอร์เรลนะครับปีกซ้ายจะเป็นโรดิเกสครับปีกขวาจะเป็นทาคุระอัสซาโนครับหน้าต่ำวันนี้จะเป็นเซอร์กี้ดาเดอร์ครับส่วนหน้าเป้าจะเป็นวาเดอร์มิลิกิครับกองหน้าตัวเก่งของทีมลงล่าตะข่ายนะครับทางด้านแฮนดิแคปครับเกมคู่นี้เปิดมาเป็นเจ้าบ้านอย่างเรอัลมาดริดครับเป็นต่อที่ 1.5 นะครับเกมนี้ครับตะหมานเชื่อมั่นว่าเรอัลมาดริดครับมีแรงจูงใจค่อนข้างสูงครับต้องเก็บชัยชนะให้ได้ก่อนนะครับเพื่อกดดันบาร์เซโลนานะครับเกมนี้ครับแนะนำเชียร์ไปทางเจ้าบ้านครับต่อไปเลยครับ 1.5 ครับไปที่สกอร์ต่ำนะครับคาดว่าจะยิงกันน้อยครับบอกได้คำเดียวเลยครับว่าโอ้เธอหวานเจี๊ยบครับเรอัลมาดริดครับส่วนเกมคู่ถัดไปครับข้ามไปที่เกมของเบียริลนะครับเปิดบ้านรับกับเยือนเลกาเนสครับเกมคู่นี้เริ่มเตะในเวลาเที่ยงคืนตรงครับเป็นลาลิก้าลีกสเปนอยู่เหมือนเดิมนะครับ
ดูตารางคะแนนกันก่อนครับเจ้าบ้านอย่างบีอาริวครับตอนนี้อยู่อันดับที่5ครับแข่งไป35นัดมีอยู่61แต้มชนะ17เสมอ10แล้วก็แพ้8นะครับส่วนทางด้านทีมเยือนครับเลกาเนสอยู่ในโซนหนีตกชั้นตอนนี้อยู่อันดับที่18ครับแข่งไป35นัดครับมีอยู่34แต้มชนะ7เสมอ13แพ้15ครับเรียกได้ว่าถ้าดูจากตารางคะแนนแล้วก็เป็นบีอาริวที่ดูดีกว่านะครับตอนนี้นะครับส่วน Head to Head ที่เคยเจอกัน5เกมหลังสุดครับบีอาริวชนะได้4เลยครับเลกาเนสชนะได้1ครับแล้วก็ไม่เคยเสมอกันครับเกมคู่นี้ครับส่วนเกมล่าสุดที่เคยเจอกันในเล็กแรกก็เป็นเลกาเนสครับเปิดบ้านแพ้กับบีอาริวไป5-2ครับเกมนั้นก็เรียกได้ว่าบีอาริวเลี้ยงหน้ายิงนะครับแล้วก็เก็บ3แต้มเต็มไปได้ก่อนนะครับทางด้านฟอร์มการเล่น5นัดหลังสุดของทั้ง2ทีมครับเริ่มที่เจ้าบ้านนะครับบีอาริว5เกมหลังสุดเนี่ยชนะ3ครับแพ้1เสมอ1ครับฟอร์มช่วงหลังนี่ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ3นัดรวดเก็บชัยชนะนัดรวดเลยครับเกมล่าสุดครับก็บุกไปเยือนคิโรนาครับเก็บชัยชนะมาได้ 1-0 ครับแล้วก็เก็บ3แต้มเต็มกลับบ้านได้ครับสำหรับบีอาริวนะครับส่วนทางด้านเลกาเนสผู้มาเยือนนะครับ5เกมหลังสุดชนะ1เท่านั้นครับเสมอ3แล้วก็แพ้1ครับเรียกได้ว่าผลงานก็ถือว่าโอเคนะครับแต่ว่าจะหนักไปทางเสมอนิดหน่อยนะครับเกมล่าสุดก็ฟอร์มดีครับเปิดบ้านชนะเอสปันยอนไม่ได้ 3-2 ครับเก็บ3แต้มเต็มแล้วมีการลุ้นหนีตกชั้นได้อยู่นะครับทางด้านตัวผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามครับของเจ้าบ้านอย่างบีอาริวนะครับมาในระบบ 4-4-2 ผู้สาประตูใช้เป็นหลุยส์จูเนียร์ครับแบ็คขวาจะเป็นนาวาโลแบ็คซ้ายจะเป็นคอร์เดลนาครับเซนเตอร์แบ็กใช้เป็นฟอยยืนคู่กับหลุยส์คอสตานะครับแดนกลาง2คนจะเป็นเปเป้เกครับยืนคู่กับโคมาเซนานะครับปีกขวาจะเป็นปีโน่ปีกซ้ายจะเป็นอเล็กเบนาครับหน้าเป้า2คนจะเป็นนิโคลัสเปเป้ครับยืนคู่กับอโยเซ่เปเรสครับกองหน้าตัวเก่งลงล่าตะข่ายในค่ำคืนนี้นะครับส่วนทางด้านทีมเยือนครับเลกาเนสครับมาในระบบ 4-4-2 ผู้สาประตูจะเป็นดิเมโตวิชครับแบ็คขวาจะเป็นโลเซอร์นะครับแบ็คซ้ายจะเป็นอามิติล่าครับเซนเตอร์แบ็ก2คนจะเป็นทาเปียครับยืนคู่กับเซนนะครับแดนกลาง2คนจะเป็นวิเวียนเนยูครับยืนคู่กับซิเซ่ปีกซ้ายจะเป็นดีโมเอนเก้ครับปีกขวาจะเป็นดานิเอลลาบ้าหน้าเป้า2คนจะเป็นเอลฮาตาดีครับยืนคู่กับเดียโก้กาเซียครับกองหน้าตัวเก่งลงหน้าตะข่ายพร้อมกันครับวันนี้ครับทางด้านแฮนดิแคปครับเกมคู่นี้เปิดมาครับเป็นบีอาริวเจ้าบ้านครับเป็นต่อที่ 1.5 นะครับเกมนี้ก็ไม่ต้องคิดอะไรเยอะมากมายครับบีอาริวเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้แข็งแกร่งมากครับแล้วก็ฟอร์มการเล่น5นัดหลังสุดที่เคยเจอกันมาก็เป็นบีอาริวชนะได้ถึง4เกมครับเรียกได้ว่าบีอาริวเก็บเรียบครับเกมนี้แนะนำเชียร์ไปทางเจ้าบ้านดีกว่าครับบีอาริวครับต่อไปเลยครับ 1.5 ครับไปที่สกอร์ต่ำครับคาดว่ายิงกันน้อยครับบอกได้คำเดียวเลยครับว่าโอ้เธอหวานเจี๊ยบครับบีอาริวครับส่วนเกมคู่ถัดไปครับเป็นลาลิก้าลีกสเปนในคู่สุดท้ายครับที่เราจะหยิบยกมาพูดคุยกันนะครับเป็นเกมระหว่างอาราเบสครับเปิดบ้านรับการมาเยือนบาเลนเซียครับเกมคู่นี้เริ่มเตะในเวลาเที่ยงคืนตรงนะครับมาดูตารางคะแนนก่อนครับเจ้าบ้านครับอาราเบสครับตอนนี้อยู่อันดับที่17นะครับอยู่ในโซนนี้ตกชั้นนะครับแข่งไป35นัดมีอยู่35แต้มชนะ8เสมอ11แพ้16นะครับส่วนทางด้านทีมเยือนครับบาเลนเซียตอนนี้อยู่อันดับที่11ครับอยู่กลางตารางแล้วนะครับแข่งไป35นัดมีอยู่45แต้มชนะ11เสมอ12แพ้12ครับเรียกได้ว่าตอนนี้ครับบาเลนเซียดูดีกว่าครับในตารางคะแนนนะครับฟอร์มการเล่น5นัดหลังสุดครับเฮดทูเฮดที่เคยเจอกันมานะครับเป็นอาราเบสชนะ3ครับบาเลนเซียชนะ1แล้วก็เสมอไป1เกมครับส่วนเกมล่าสุดที่เคยเจอกันในเล็กแรกก็เป็นมาเลเซียครับเปิดบ้านเสมอกับอาราเบสไปได้ 2-2 ครับในเกมนัดแรกทำให้เกมนั้นก็แบ่งไปคนละ1แต้มเท่านั้นนะครับทางด้านฟอร์มการเล่น5นัดหลังสุดของทั้ง2ทีมครับเริ่มที่เจ้าบ้าน5เกมหลังสุดชนะ1ครับเสมอ2แพ้2ครับฟอร์มก็ขึ้นลงครับเอาแน่นอนไม่ได้เลยครับเกมล่าสุดครับก็บุกไปเยือนแอตเลติกบินเบาครับแพ้ไป 1-0 ครับสำหรับอาราเบสทำให้เกมนั้นก็พลาดแต้มไม่น่าเสียดายนะครับทางด้านบาเลนเซียครับ5เกมหลังสุดชนะ3ครับเสมอ2นี่เรียกว่าผลงานดีสุดๆนะครับเกมล่าสุดก็เปิดบ้านอัดเกตาเฟ่ไป 3-0 ครับเก็บ3แต้มเต็มแล้วมีความมั่นใจเต็มเปี่ยมแน่นอนครับตัวผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามครับของเจ้าบ้านครับอาราเบสมาในระบบ 4-2-3-1 ผู้สาประตูจะเป็นซิเวล่าครับแบ็คขวาจะเป็นเดียร่าแบ็คซ้ายจะเป็นมานูซานเชสเซนเตอร์แบ็กจะเป็นกาเซสครับยืนคู่กับมูรินโญ่ครับแดนกลาง2คนจะเป็นอันโตนิโอบรันโกครับยืนคู่กับอันเดเกเวล่าครับปีกขวาจะเป็นวิเซนเต้ปีกซ้ายจะเป็นคาร์เลสเอเลนาครับหน้าต่ำนี้จะเป็นจอห์นจีราดีครับส่วนหน้าเป้าจะเป็นโทนี่มาร์ติเนสครับกองหน้าตัวเก่งลงล่าตะข่ายครับทางด้านผู้มาเยือนครับบาเลนเซียมาในระบบ 4-4-2 ผู้สาประตูจะเป็นมาลาดิวีนะครับแบ็คขวาจะเป็นฟอริเก้นะครับแบ็คซ้ายจะเป็นกาย่าครับเซนเตอร์แบ็กจะเป็นมอสเคเล่ายืนคู่กับเซซ่าเทเลกาครับแดนกลาง2คนจะเป็นจาวีเกล่าครับยืนคู่กับเปเปลูครับปีกซ้ายจะเป็นดีโก้โลเปสปีกขวาจะเป็นหลุยโลจิอานะครับหน้าเป้า2คนจะเป็นฮูโก้ดูโลครับยืนคู่กับอันเดอัลเมดาครับกองหน้าตัวเก่งของทีมลงล่าตะข่ายพร้อมกันครับวันนี้ครับทางด้านแฮนดิแคปครับเกมคู่นี้เปิดมาครับเป็นอาราเบสเจ้าบ้านเป็นต่อที่ 0.25 ครับแม้ว่าเฮดทูเฮดที่เคยเจอกันมาครับอาราเบสจะทำได้ดีกว่าครับในตลอดระยะเวลา5เกมที่ผ่านมานะครับแต่วันนี้ครับบาเลนเซียไม่หมูแล้วนะครับบาเลนเซียจะบุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับวันนี้ตหมาแนะนำเชียร์ไปทางบาเลนเซียครับทีมเยือนนะครับลองมานะครับ 0.25 ครับไปที่สกอร์ต่ำนะครับคาดว่าจะยิงกันน้อยครับบอกได้คำเดียวเลยครับว่าโอ้เธอหวานเจี๊ยบครับบาเลนเซียครับส่วนเกมคู่ถัดไปครับข้ามไปที่ลีกของฮอลแลนด์กันบ้างนะครับเป็นเกมจ่าฝูงครับอย่างโคนิงเกนครับเปิดบ้านรับการเยือนอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมจ่าฝูงในขณะนี้นะครับเกมคู่นี้เริ่มเตะในเวลาตี 1ตรงครับซึ่งการลุ้นแชมป์ยังมันอยู่นะครับในลีกนี้นะครับดูตารางคะแนนก่อนครับเจ้าบ้านครับอย่างโคนิงเกนตอนนี้อยู่อันดับที่11ครับอยู่กลางตารางแข่งไป32นัดมีอยู่38แต้มชนะ10เสมอ8แพ้14ครับส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างอาแจ็คครับนำเป็นจ่าฝูงอยู่ขณะนี้ครับอยู่อันดับที่1แข่งไป32นัดมีอยู่74แต้ม
ชนะ23เสมอ5แพ้4ครับเรียกได้ว่าอาแจกนั้นดูดีกว่าในตารางคะแนนนะครับส่วนฟอร์มการเล่น5นัดหลังสุดเฮดทูเฮดที่เคยเจอกันมานะครับเป็นอาแจกชนะรวดเลยครับไม่มีเสมอไม่มีแพ้ครับส่วนเกมล่าสุดที่เคยเจอกันครับก็เป็นอาแจกครับเปิดบ้านเอาชนะไปได้3-1ครับเกมนั้นก็เก็บ3แต้มเต็มไปได้ก่อนครับอาแจกในเกมเล็กแรกนะครับฟอร์มการเล่น5นัดหลังสุดของทั้ง2ทีมครับเริ่มที่เจ้าบ้านครับ5เกมหลังสุดชนะ2ครับแพ้3ครับไม่มีเสมอเกมล่าสุดก็สะดุดแพ้ครับบุกไปเยือนอักมาครับโดนอัดไป3-0ครับทำให้พลาดแต้มไม่น่าเสียดายครับสำหรับโกนิงเก้นนะครับทางด้านอาแจกครับ5เกมหลังสุดชนะ2เท่านั้นครับเสมอ2แพ้2ครับฟอร์มก็ถือว่าทุเรศมากๆเลยนะครับ3นัดหลังเนี่ยมีแพ้กับเสมอเท่านั้นเกมล่าสุดก็เปิดบ้านแพ้กับไนเมเก้นไป3-0ครับแพ้แบบงงๆครับทำให้พลาดแต้มไม่น่าเสียดายแล้วก็เกมยังเปิดกว้างครับในการลุ้นแชมป์นะครับส่วนทางด้านตัวผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามครับของเจ้าบ้านวันนี้มาในระบบ 4-2-3-1 ผู้สาประตูใช้เป็นเวสเซนครับแบ็คขวาจะเป็นเลนเต้แบ็คซ้ายจะเป็นเพอร์แมนนะครับเซนเตอร์แบ็กใช้เป็นเอ็กดาวครับยืนคู่กับโบเลนซี่นะครับแดนกลาง2คนใช้เป็นบูคูย่าครับยืนคู่กับสเตลเนเกลิกครับปีกขวาจะเป็นสเกลเตอร์ครับปีกซ้ายจะเป็นเดฟคูแมนครับแดนกลางหน้าต่ำวันนี้ใช้เป็นลูคาโนไวเลนเต้ครับส่วนหน้าเป้าจะเป็นทอมวันเบอร์เกนครับกองหน้าตัวเก่งของทีมลงลาดตะข่ายนะครับทางด้านทีมเยือนครับอย่างอาแจกอันเตอร์ดัมครับจ่าฝูงในขณะนี้ครับในระบบ 4-3-3 ผู้สาประตูจะเป็นเพสเวอร์ครับแบ็คขวาจะเป็นเกลี่ครับแบ็คซ้ายจะเป็นฮาโตะครับเซนเตอร์แบ็ก2คนใช้เป็นลูกานี่ครับยืนคู่กับซูตาโร่ครับแดนกลาง3คนประกอบด้วยเทเลอร์ครับจอร์แดนแฮนเดอร์สันแล้วก็มีดาวีคลาสเซนครับปีกซ้ายจะเป็นสตีเวนเบิร์กฮุยนะครับปีกขวาจะเป็นเบธานเตาเร่ครับส่วนหน้าเป้าจะเป็นวอลเวกฮอตครับลงประจำการลาดตะข่ายในค่ำคืนนี้นะครับทางด้านแฮนดิแคปครับเกมคู่นี้เปิดมาเป็นอาแจกทีมเยือนนะครับบุกมาเป็นต่อที่ 0.75 นะครับเกมนี้ครับไม่ต้องคิดอะไรมากครับในการเจอกัน5เกมหลังสุดครับเสร็จอาแจกหมดครับเรียกได้ว่าเป็นบอลแพ้ทางกันไปแล้วครับแม้ว่าจะเล่นเป็นทีมเยือนครับแต่อาแจกแข็งแกร่งกว่าแน่นอนครับต้องการแต้มเพื่อจะไปลุ้นแชมป์ครับเกมนี้แนะนำเชียร์ไปแล้วครับอาแจกครับผู้มาเยือนครับต่อไปเลยครับ 0.75 ไปที่สกอร์สูงครับคาดว่าจะยิงกันเยอะแน่นอนครับบอกได้คำเดียวเลยครับว่าโอ้เจอหวานเจี๊ยบครับอาแจกอัมสเตอร์ดัมนะครับส่วนเกมคู่ถัดไปครับเป็นเกมระหว่าง PSV Eindhoven ครับทีมอันดับ2ของตารางณขณะนี้นะครับเปิดบ้านรับกำเยือนเฮลักเคิลนะครับเกมคู่นี้เริ่มเตะในเวลา 1:00 ตรงครับมาดูตารางคะแนนก่อนครับเจ้าบ้านอย่าง PSV ครับตอนนี้อยู่อันดับที่2แข่งไป32นัดมีอยู่73แต้มชนะ23เสมอ4แพ้5เท่านั้นครับเรียกได้ว่าตามอันดับ1อย่างอาแจกอยู่แค่1แต้มเท่านั้นนะครับน่าจะมันครับเกมนี้ครับส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างฮิราเคิลตอนนี้อยู่อันดับที่12ครับกลางตารางไม่มีอะไรให้ลุ้นเลยครับแข่งไป32นัดมีอยู่38แต้มชนะ9เสมอ11แล้วก็แพ้12ครับเรียกได้ว่าถ้าดูจากตารางคะแนนแล้วก็เป็น PSV เจ้าบ้านที่ดูดีกว่านะครับเฮดทูเฮดที่เคยเจอกัน5เกมหลังสุดครับเป็น PSV ชนะได้4เลยครับฮิราเคิลไม่เคยชนะได้เลยแล้วก็เสมอไป1เกมครับส่วนเกมล่าสุดที่เคยเจอกันในเล็กแรกก็เป็นฮิราเคิลครับเปิดบ้านแพ้กับ PSV Eindhoven ไป1-3ครับเกมนั้น PSV ก็เก็บ3แต้มเต็มไปได้ก่อนนะครับฟอร์มการเล่น5นัดหลังสุดของทั้ง2ทีมครับเริ่มที่เจ้าบ้าน5เกมหลังสุดชนะรวดครับไม่มีเสมอไม่มีแพ้ครับไม่มีสะดุดเรียกได้ว่าฟอร์มดีฟอร์มโหดสัสๆครับเกมล่าสุดก็บุกไปเยือนเฟียนูดครับทีมแก่งเหมือนกันนะครับเก็บชัยชนะมาได้ครับ3-2ครับเกมนั้นก็เก็บ3แต้มเต็มแล้วมีความมั่นใจแน่นอนครับสำหรับ PSV นะครับทางด้านฮิราเคิลครับ5เกมหลังสุดครับชนะ2เสมอ1ครับแพ้2ครับเรียกได้ว่าฟอร์มก็ขึ้นลงเอาแน่เอานอนไม่ได้เลยนะครับส่วนเกมล่าสุดครับก็คืนฟอร์มเก่งนะครับบุกไปเยือนวิลเลเทเวลครับเก็บชัยชนะมาได้2-1ครับเกมนั้นก็เก็บ3แต้มเต็มมาได้ครับสำหรับทีมเยือนอย่างฮิราเคิลนะครับส่วนตัวผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามครับของเจ้าบ้านอย่าง PSV Eindhoven นะครับมาในระบบ 4-3-3 ผู้สาประตูใช้เป็นวอลเตอร์เบนิเตสครับแบ็คขวาจะเป็นลาเซดาครับแบ็คซ้ายจะเป็นมารูโลจูเนียร์ครับเซนเตอร์แบ็ก2คนใช้เป็นฟลามิงโกยืนคู่กับบอสคาชีนะครับแดนกลาง3คนประกอบด้วยโจเล่เวอร์แมนนะครับแล้วก็มีกัสติลครับแล้วก็มาลิกทิวแมนนะครับปีกขวาจะเป็นอีวานเปริสิกครับปีกซ้ายจะเป็นโนแลงครับส่วนหน้าเป้าจะเป็นลุกเดยองครับกองหน้าตัวเก่าของทีมลงลาดตะข่ายครับในค่ำคืนนี้ครับทางด้านทีมผู้มาเยือนครับมาในระบบ 4-3-1-2 นะครับผู้สาประตูจะเป็นไกเซอร์ครับแบ็คขวาจะเป็นเมดิต้าครับแบ็คซ้ายจะเป็นแมตต์ลอตครับเซนเตอร์แบ็กใช้เป็นเมสิกครับยืนคู่กับดามอนมิลานี่ครับแดนกลาง3คนประกอบด้วยเปเรนูครับยืนคู่กับมาสเกเดอร์ครับกลางฝั่งขวาจะเป็นแจ็ปทิวิตี้ครับส่วนหน้าต่ำวันนี้จะเป็นโทมัสเบิร์นครับหน้าเป้า2คนจะเป็นโคลาโนวิกครับยืนคู่กับเฮาแคมป์ครับกองหน้าตัวเก่งของทีมลงลาดตะข่ายนะครับส่วนแฮนดิแคปครับเกมคู่นี้เปิดมาเป็นเจ้าบ้านครับอย่าง PSV ครับเป็นต่อที่ 2.75 นะครับเกมนี้ครับตะหมานมองว่าต่อเยอะไปนะครับแม้ว่า PSV จะทำผลงานได้ดีครับในบ้านครับแต่เกมนี้คิดว่ากำแพงสูงเกินไปนะครับแนะนำให้ลองไปทางทีมเยือนนะครับลองไปเลยครับ 2.75 นะครับแล้วก็ไปที่สกอร์สูงนะครับคาดว่ายิงกันเยอะครับบอกได้คำเดียวเลยครับว่าโอ้เชอหวานเจี๊ยบครับฮิลาเคิลนะครับส่วนเกมคู่สุดท้ายของทางลีฮอลแลนด์ครับที่ตะหมานจะมาพูดคุยนะครับเป็นเกมระหว่างเฟยนูดครับเปิดบ้านรับกำเยือนอาร์ซีวาไวนะครับเกมคู่นี้เริ่มเตะในเวลา 1:00 ตรงนะครับส่วนตารางคะแนนนะครับเจ้าบ้านครับอย่างเฟยนูดตอนนี้อยู่อันดับที่3ครับแข่งไป32นัดมีอยู่65แต้มชนะ19เสมอ8แพ้5เท่านั้นนะครับส่วนทางด้านวาไวตอนนี้อยู่ในโซนหนีตกชั้นนะครับอยู่อันดับที่17แข่งไป32นัดมีอยู่22แต้มชนะ5เสมอ7แพ้20ครับเรียกว่าดูจากตารางคะแนนแล้วก็เป็นเจ้าบ้านครับที่ดูดีกว่านะครับ
ทางด้านเฮดทูเฮดที่เคยเจอกัน5เกมล่าสุดครับเป็นเฟยนูดครับเก็บชัยชนะได้5นัดรวดเลยครับไม่มีเสมอไม่มีแพ้ครับส่วนเกมล่าสุดที่เคยเจอกันในเล็กแรกเขาก็เป็นวาไวครับเปิดบ้านแพ้กับเฟยนูดไป3-2ครับเกมนั้นเฟยนูดก็เก็บ3แต้มเต็มไปได้ก่อนนะครับฟอร์มการเล่น5นัดหลังสุดของทั้ง2ทีมครับเริ่มที่เจ้าบ้านครับเฟยนูด5เกมหลังสุดชนะ4ครับแล้วก็เสมอไม่มีครับแพ้1ครับส่วนเกมล่าสุดครับก็สะดุดแพ้ครับเปิดบ้านแพ้กับ PSV Eindhoven ทีมอันดับ2ของตารางไปครับ3-2เกมนั้นก็แพ้แต้มไม่น่าเสียดายครับสำหรับเฟยนูดนะครับทางด้านทีมเยือนอย่างวาไวนะครับ5เกมหลังสุดพวกเขาชนะ1ครับแล้วก็แพ้3เสมอ1ครับฟอร์มก็ถือว่าไม่ค่อยดีนะครับที่ผ่านมาครับแต่เกมล่าสุดครับก็คืนฟอร์มเก่งครับเปิดบ้านชนะฮีเลนวีนไม่ได้ 3-1ครับเก็บ3แต้มเต็มแล้วมีความมั่นใจในการหนีตกชั้นแน่นอนครับทางด้านตัวผู้เล่นที่คาดการณ์จะลงสนามครับของเจ้าบ้านอย่างเฟยนูดครับมาในระบบ 4-3-3 ประกอบด้วยผู้รักษาประตูครับอย่างเวเลนทูเทอร์นะครับแบ็คขวาจะเป็นเลสครับแบ็คซ้ายจะเป็นสมอลครับแดนกลางเซนเตอร์แบ็กจะเป็นชูเนอร์ครับยืนคู่กับแฮกโก้ครับแดนกลาง3คนประกอบด้วยฮีกิงบอมนะครับยืนคู่กับมีลาโบครับแล้วก็มีจาคอบเมอร์เดอร์นะครับปีกขวาจะเป็นมูซ่าครับปีกซ้ายจะเป็นพิกเซลนะครับส่วนหน้าเป้าจะเป็นอายเซอูดาครับกองหน้าตัวเก่งลงล่าตะข่ายในค่ำคืนนี้นะครับส่วนทีมเยือนอย่างวาไวนะครับมาในระบบ 5-3-2 ผู้สาประตูจะเป็นสเปริดิกครับแบ็คขวาจะเป็นมัสยานี่ครับแบ็คซ้ายจะเป็นคาสติโลเซนเตอร์แบ็ก3คนจะเป็นกาเลเดอร์ครับยืนคู่กับวานเอลมาครับแล้วก็มีเลเวเรลอีก1คนนะครับแดนกลาง3คนประกอบด้วยโอกิลลี่นะครับอิสเตลเซนนะครับแล้วก็มีทามเมเลโวนะครับส่วนหน้าเป้า2คนวันนี้เป็นหน้าที่ของซาวาดาครับยืนคู่กับมาการเลตครับกองหน้าตัวเก่งของทีมลงล่าตะข่ายพร้อมกันนะครับทางด้านแฮนดิแคปครับเกมคู่นี้เปิดมาเป็นเฟียนูดเจ้าบ้านเป็นต่อที่ 2-2.5 นะครับเกมนี้ครับไม่ต้องคิดอะไรมากครับในการเจอกัน5เกมหลังสุดครับเฮดทูเฮดที่เคยเจอกันมาเป็นเฟียนูดเก็บได้เรียบครับเป็นบอลแพ้ทางเหมือนกันนะครับแนะนำเชียร์เจ้าบ้านเลยครับเฟียนูดครับต่อไปเลยครับ 2-2.5 นะครับไปที่สกอร์ต่ำนะครับคาดว่าจะยิงกันน้อยครับบอกได้คำเดียวเลยครับว่าโอ้เชอหวานเจี๊ยบครับเฟียนูดครับส่วนคู่สุดท้ายที่เราจะหยิบยกมาพูดคุยกันนะครับเป็นทางฟุตบอลถ้วยของทางอิตาลีนะครับโคปาอิตาเลียครับเป็นเกมระหว่างเอซิมิลานครับเปิดบ้านรับการเยือนโบโลญญาครับเกมคู่นี้เริ่มเตะในเวลาตี 2ตรงครับซึ่งเป็นเกมชิงชนะเลิศในเกมนัดแรกนะครับเฮดทูเฮดที่เคยเจอกัน5เกมหลังสุดครับเป็นมิลานชนะได้2ครับโบโลญญาชนะได้1ครับแล้วก็เสมอไป2เกมครับส่วนเกมล่าสุดที่เคยเจอกันในลีกเล็กแรกครับก็เป็นเอซิมิลานครับเปิดบ้านชนะโบโลญญาไปได้ 3-1ครับเกมนั้นก็ทำให้มิลานครับเก็บ3แต้มเต็มไปได้ก่อนนะครับส่วนทางด้านฟอร์มการเล่น5นัดหลังสุดของทั้ง2ทีมครับเริ่มที่เจ้าบ้านครับมิลานนะครับ5เกมหลังสุดชนะ4ครับเสมอไม่มีครับแพ้1ครับฟอร์ม4นัดหลังนี่ถือว่าสวยหรูนะครับเก็บชัยชนะได้รวดเลยครับเกมล่าสุดก็เปิดบ้านเอาชนะโบโลญญาไปนี่แหละครับเมื่ออาทิตย์ที่แล้วครับ3-1ครับเก็บ3แต้มเต็มแล้วมีความมั่นใจเต็มเปี่ยมแน่นอนครับทางด้านโบโลญญาครับ5เกมหลังสุดครับชนะ2เสมอ2แพ้1ครับฟอร์มก็ถือว่าดีใช้ได้อยู่นะครับแต่เกมล่าสุดครับก็สะดุดแพ้ครับบุกไปเยือนมิลานครับก็แพ้ไป3-1ครับทำให้พลาดแต้มไม่น่าเสียดายครับในเกมนัดนั้นนะครับส่วนตัวผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามของเจ้าบ้านอย่างมิลานครับมาในระบบ 3-4-2-1 ครับผู้รักษาประตูประกอบด้วยไมค์เมยองครับเซนเตอร์แบ็ก3คนจะเป็นโชโมลี่ครับแกปเบียแล้วก็มีปาโลวิชครับวิงขวาจะเป็นจิมิเนสครับวิงซ้ายจะเป็นทีโอเฮอร์นันเดสครับส่วนแดนกลาง2คนจะเป็นล็อกตัชชีครับยืนคู่กับแลนเดอร์ครับหน้าต่ำ2คนจะเป็นคริสเตียนบูริสิตครับยืนคู่กับจาเฟลิกครับส่วนหน้าเป้าตัวนี้ใช้เป็นลูก้าโจวิกครับลงล่าตะข่ายทำการแสดงนะครับทางด้านทีมผู้มาเยือนอย่างโบโลญญาครับมาในระบบ 4-2-3-1 ผู้สาประตูจะเป็นซูครอฟสกี้ครับแบ็คขวาจะเป็นซีเวสตรีครับแบ็คซ้ายจะเป็นลูคัสเกนิสครับแดนกลางเซนเตอร์แบ็กจะเป็นเอลิกครับยืนคู่กับบูเกม่าแดนกลาง2คนประกอบด้วยฟูเลอร์ครับยืนคู่กับนิโก้โมโลครับปีกซ้ายจะเป็นโดมิงเกสปีกขวาจะเป็นโอโลซินีครับหน้าต่ำนี้จะเป็นโปเบบ้าครับส่วนหน้าเป้าจะเป็นดิสตาลิงกาครับกองหน้าตัวเก่งของทีมลงล่าตะข่ายนะครับอันนี้ครับเกมคู่นี้เปิดมาเป็นราคาเสมอกันครับไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบครับแต่หมันเชื่อมั่นว่าครับเอซิมิลานครับเพิ่งเอาชนะมาได้สดๆร้อนๆครับในการเจอกันอาทิตย์ที่แล้วนะครับในเกมลีกครับเกมนี้น่าจะมีดีกว่าแน่นอนครับแนะนำเชียร์ทางเอซิมิลานครับไปในราคาเสมอครับแล้วก็ไปที่สกอร์สูงนะครับคาดว่าจะยิงกันเยอะแน่นอนครับบอกได้คำเดียวเลยครับว่าโอ้เชอหวานเจี๊ยบครับเอซิมิลานนะครับก็ครบเรียบร้อยครับ7คู่ทีเด็ดครับที่ตะหมานนำมาเสริมให้นะครับเดี๋ยวเรามาสรุปกันอีก1รอบแล้วกันนะครับว่าตะหมานให้อะไรกันไปบ้างนะครับเกมคู่แรกครับไปที่ลาลิก้าสเปนครับเป็นเกมระหว่างเรอัลมาดริดครับเปิดบ้านรับการเยือนมายอร์กาเกมคู่นี้เริ่มเตะในเวลาตี 2:30ครับให้เชียร์ไปทางเจ้าบ้านอย่างเรอัลมาดริดครับต่อไปเลยครับ 1.5 ไปที่สกอร์ต่ำนะครับคาดว่าเรอัลมาดริดจะชนะไปได้2-0พอดีคำครับคู่ที่2ครับเป็นเกมระหว่างเบียริลครับเปิดบ้านรับการเยือนเลกาเนสเกมคู่นี้เริ่มเตะในเวลาเที่ยงคืนตรงครับให้เชียร์ไปทางเจ้าบ้านอย่างเบียริลครับต่อไปครับ 1.5 ครับไปที่สกอร์ต่ำครับคาดว่าเบียริลชนะไปได้2-0พอดีคำเหมือนกันนะครับคู่ที่3ครับเป็นเกมระหว่างอาราเบสครับเปิดบ้านรับการเยือนบาเลนเซียเกมคู่นี้เริ่มเตะในเวลาเที่ยงคืนตรงครับให้เชียร์ไปทางบาเลนเซียครับทีมเยือนครับลองไปเลยครับ 0.25 ไปที่สกอร์ต่ำครับคาดว่าบาเลนเซียจะบุกมาชนะได้1-0ครับส่วนคู่ที่4ครับข้ามไปที่ลีกของฮอลแลนด์นะครับเป็นเกมระหว่างโคดิงเกนครับเปิดบ้านรับการเยือนจ่าฝูงอย่างอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมครับเกมคู่นี้เริ่มเตะในเวลาตี 1ตรงครับให้เชียร์ไปทางอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมครับผู้มาเยือนครับต่อไปเลยครับ 0.75 ไปที่สกอร์สูงครับคาดว่าอาแจ็คจะบุกมาชนะได้4-0นะครับคู่ที่5ครับเป็นเกมระหว่าง PSV Eindhoven ครับเปิดบ้านรับการเยือนฮิลาเคิลครับเกมคู่นี้เริ่มเตะในเวลาตี 1ตรงครับให้เชียร์ไปทางทีมเยือนครับอย่างฮิลาเคิลครับลองมาเลยครับ 2.5-3 นะครับไปที่สกอร์สูงครับคาดว่าเกมคู่นี้จะจบไปที่เสมอ2-2นะครับ
คู่ที่6ครับเป็นเกมระหว่างเฟยนูดครับเปิดบ้านรับการมาเยือนวาไวครับเกมคู่นี้เริ่มเตะในเวลาตีหนึ่งตรงครับให้เชียร์ไปทางเฟยนูดครับต่อไปเลยครับ 2.5 ไปที่สกอร์ต่ำนะครับคาดว่าเฟยนูดชนะไปได้ 3-0 พอดีคำครับคู่สุดท้ายครับเป็นเกมบิ๊กแมตช์ครับระหว่างเอซิมิลานเปิดบ้านรับการเยือนโบโลญญาครับในฟุตบอลถ้วยโคปาอิตาเลียนะครับเกมคู่นี้เริ่มเตะในเวลาตีสองตรงครับให้เชียร์ไปทางเอซิมิลานครับในราคาเสมอนะครับแล้วก็ไปที่สกอร์สูงครับคาดว่าเอซิมิลานจะชนะไปได้3-1ครับจบครบเรียบร้อยครับ7คู่ทีเด็ดที่ตะหมานนำมาวิเคราะห์ให้นะครับเพื่อเอาไว้ไปใช้ในการลงทุนต่อไปนะครับตะหมานบอกไว้ก่อนนะครับว่าการพนันไม่มีคำว่า100%นะครับให้ใช้สติก่อนสตาร์ทนะครับบอกอยู่ทุกๆคลิปนะครับหากคิดจะลงทุนอะไรครับต้องมีแนวทางที่ดีนะครับแต่หากใครนะครับยังไม่มีแนวทางดีๆเป็นของตัวเองครับตะหมานมีกลุ่มดีๆมาแนะนำนะครับเป็นกลุ่มฟุตบอลของตะหมานเองครับในกลุ่มก็จะมีการแจกชุดฟุตบอลโครงการฟุตบอลเดี่ยวฟุตบอลสดนะครับรับประกันมีเสิร์ฟทั้งวันแน่นอนครับและในกลุ่มนะครับมีการแจกตัว VIP ครับตัวนี้มีโอกาสเปอร์เซ็นต์เข้าสูงแน่นอนครับมีแจกเฉพาะในกลุ่มเท่านั้นนะครับแถมมีการประกันบอลตายให้ด้วยครับตัว VIP ครับที่ตะหมานให้ไปครับถ้าไม่สามารถทำเงินได้รุ่งเช้ามาสามารถเคลมเงินคืนได้เลยครับในกลุ่มนะครับก็จะมีกิจกรรมดีๆครับมีเสื้อฟุตบอลที่สวยครับเกรดพรีเมียมคอยแจกให้สมาชิกภายในกลุ่มนะครับให้ไว้ไปใส่เชียร์ทีมตัวเองรักได้เลยนะครับบอกไว้ก่อนนะครับว่าหน้าช่องนั้นเป็นแค่น้ำจิ้มเท่านั้นนะครับเนื้อแท้ครับต้องอยู่ที่ในกลุ่มนะครับฟุตบอลสดฟุตบอลตัว V ครับตะหมานพานำแล้วก็พากันเฮลั่นทุกๆวันแน่นอนครับรับประกันคุณภาพขับแก้วครับหากพี่ๆท่านใดนะครับสนใจเข้าร่วมกลุ่มฟุตบอลของตะหมานนะครับให้ดูที่ใต้วิดีโอได้เลยนะครับตะหมานทิ้งลิงก์แล้วก็ทิ้งไลน์แอดไว้ให้เรียบร้อยเลยครับแอดเข้ามาครับแล้วก็ทักเข้ามาด้วยนะครับมาเป็นครอบครัวเดียวกับเรานะครับมาร่วมอิ่มหนำสำราญไปด้วยกันครับลืมบอกไปนะครับในการเข้าร่วมกลุ่มของตะหมานไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับย้ำนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับฝากประชาสัมพันธ์บอกต่อเพื่อนๆให้ด้วยนะครับให้ติดตามช่องของตะหมานสเต็ปแตกเอาไว้นะครับจะได้ไม่พลาด7ทีเด็ดครับที่ตะหมานนำมาเสิร์ฟให้ทุกๆวันนะครับเพื่อเอาไว้ไปใช้ในการลงทุนต่อไปนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ครับแนวทางที่ตะหมานนำมาเสิร์ฟให้ก็คงจะเต็มอิ่มและเพียงพอกันแล้วนะครับไว้พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับวันนี้ตะหมานขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ